เขากำลังทำอะไรคะ อันนี้นะคะเขากำลังเอาคือจากที่ไปดู ก็มาส่งหัวใช่ไหมไหนพาแม่พาไปดู เยอะมากเลยนะคะ พาไปดูกุ้งเลยค่ะ อันนี้นะคะล็อบสเตอร์ค่ะดูไหมได้เรียกอ่ะ นี่อยากไปถ่ายรูปบนเรือได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่อันนี้นะคะท่าเรือไม่ใช่ท่าเรือค่ะเทบางออสค่ะ ท่าเรือของแพบางอ้อนะคะคือเขาคือเรือ เรากำลังจะไปหากุ้งหอยปูปลากันนะคะอันดับแรกเราต้องไปหาเองอันดับที่สองเราเอามาให้แม่ครัวทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะรอเรือออกนะคะ ไปดูไต่เรือคนนี้ก่อนนะคะที่ไต่เรือนะคะ เนี่ยค่ะเราได้อาหารที่เราขี่เรือไปหามาแล้วนะคะ ไปหาตอนไหนคะ ขี่เรือเมื่อกี้เลยค่ะเว้น โอเค เว้น โอเคอาหารอะไรบ้างคะ จานแรกนะคะข้าวผัดทะเลค่ะ มีกุ้งมีปู แต่ไข่ไม่ใช่ทะเลนะคะ แต่มันมีมาด้วยนะคะ ทำเร็วนะ อย่างที่สอง จานที่สองนะคะปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะนี่ตัวปลานะคะ ส่วนหัวปลากระโดดมาอยู่นี่แล้วค่ะแกงส้มนะคะ แกงส้มกับหยวกมะพร้าวนะคะ ผมก็นึกว่าหยวกกล้วย แล้วก็จานนี้นะคะหอยหวานนะคะ อะไรหวานนะคะหอย เป็น ใคร หอย คะ หวานนึ่งนะคะ ไม่ใช่หอยหนูอยู่แล้วค่ะอันเนี้ยหอยหวานย่างนะคะ แล้วก็หมึกย่างค่ะ แล้วก็ปูม้านึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ คือกุ้งค่ะ กุ้งย่างค่ะ ย่างกุ้งอยู่พม่านะคะอันนี้กินกุ้งย่าง